หรับวันนี้น้ำทะเลลงก็เดี๋ยวเราจะพามาเก็บหอยเก็บปูครับน้ำทะเลลงแต่เช้าเลยวันนี้อากาศก็กำลังดีครับไม่มีแดดวันนี้ชาวบ้านแถวนี้ก็หากินอย่างนี้ทุกวันถ้าน้ำทะเลลงอากาศก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับน้ำลงเต็มที่10 โมงครับวันนี้